ตโกอย่างไรให้มี growth mindset คำพูดเวลาเราเซตโกอ่ะมันเกี่ยวกับความสำเร็จของเราไหมอันที่หนึ่งมันอยู่ที่ attitude ทัศนคติ attitude ในการที่เราจะเซตโกแล้วนี่ขอทำส่วนตัวค่ะคือเต้ยเซตทุกปีเลยค่ะเต้ยไม่เคยทำได้เลยอันนี้ต้องถามก่อนว่าชอบโกที่ตัวเองเซตไว้หรือเปล่าทำไมหนูทำไม่ได้เลยอ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสปาใจพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจของทุกคนค่ะแฮปปี้นิวเยียร์นะคะแฮปปี้นิวเยียร์นะคะมีความสุขไหมคะมีความสุขค่ะช่วงที่ผ่านมาค่ะสปาใจเราเปิดแล้วปีนี้โอ้ใช่แล้วแฮปปี้นิวเยียร์ทุกคนด้วยนะคะที่ดูอยู่หวังว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่เราได้พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเซตโกอย่างไรให้มี growth mindset ค่ะไม่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยตั้งโกกันมาแล้วค่ะพี่แพมปกติพี่แพมตั้งโกไหมคะก็ตั้งโกเหมือนทุกคนเลยล่ะค่ะมีความตั้งใจมีเป้าหมายแต่ก็ประมาณเดือนที่3ไม่เชื่อว่า EP นี้นะคะสำหรับคนที่เคยเซตโกหรือยังไม่เคยเซตโกเลยค่ะน่าจะได้วิธีการที่ตั้งเป้าหมายยังไงให้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงแล้วเกิดขึ้นได้ดีที่สุดจากคนนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาช่วยกันคิดโอเคค่ะโอเคถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าสำหรับคนที่เคยตั้งโกและไม่เคยตั้งโกค่ะถ้าไม่เคยตั้งโกเลยผิดไหมคะพี่แพมอุ้ยไม่ผิดค่ะไม่มีโกไม่ผิดมีโกก็ไม่ผิดแต่ว่าถ้าสมมติเรามีโกอ่ะสิ่งที่มันจะช่วยหลายๆคนก็คือว่ามันมีเป้าหมายมันทำให้เราไม่วอกแวกแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราวอกแวกอ่ะเราจะกลับขึ้นมาได้เร็วเพราะเราเห็นแล้วว่าเรากำลังจะต้องไปตรงไหนก็คล้ายๆกับว่าเวลาเราจะออกจากบ้านอย่างเงี้ยถ้าเรามี GPS ว่าเราจะไปที่ไหนอ่ะเราก็จะไปได้ถูกต้องต่อให้หลงทางอ่ะบางทีมันพาเราไปตรงนู้นตรงนี้หรือว่าเราไม่อยากฟังมันอ่ะค่ะแล้วเราหลงเราก็อาจจะกลับมาแล้วเราก็จะไปถึงแบบเป้าหมายที่เราเซตเอาไว้ได้โอเคนี่ก็คือข้อดีของการเซตโกเนาะใช่ใช่แต่มันมีหลายคนที่เซตโกไปแล้วแล้วมันก็ไปไม่ถึงหรืออาจจะล้มเลิกกลางทางอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าอะไรบ้างนะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าแบบมันมีตัวช่วยอะไรบ้างที่จะทำให้โกเราใกล้ finish line ได้มากที่สุดอาจจะเริ่มจากการที่ตั้งเป้าหมายแบบ short term goal and long term goal หลายคนก็จะรู้จักอยู่แล้วแหละว่า short term goal เป็นยังไง long term goal เป็นยังไงแต่ว่าบางทีขนาด short term มันก็ยังไม่ work อ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบไม่ได้งั้นมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะว่าการที่เราตั้ง long term goal ไอ้ long term goal เนี่ยมันอาจจะเป็น1 ปีแต่ short term มันอาจจะเป็นรายเดือนหรือรายวันสมมุติแต่ว่ามันเหมือนกับว่าการที่เรามี long term goal อะเราต้องเอา long term goal นั้นมาแตะเป็น short term ตึ๊ดใช่เพื่อให้ไปให้ถึง long term goal นั้นใช่ไหมคะใช่ไปในทิศทางเดียวกันถ้ามันคือจริงๆคนเรามันสามารถมี goal ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าไม่มี goal ที่มันแบบมันเหมือนแบบ ultimate goal ของฉันสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆอ่ะบางทีเราอาจจะแบบโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องการจริงๆและไอ้ short term goal เนี่ยก็คือมันจะ relate กับไอ้ long term goal ใช่อย่างที่คุณเต้ยว่าเพื่อให้มันไปให้ถึงแล้วก็ดูที่ process ของมันด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมี success ในทุกๆสเต็ปที่เราเดินไปเรื่อยๆอันนั้นก็เป็นคีย์สำคัญเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราตั้ง long term goal อ่ะมันจะชอบเป็นสิ่งยิ่งใหญ่เสมอค่ะเช่นฉันจะต้องสร้างบ้านให้ได้ต้องซื้อบ้านให้ได้เราก็จะรู้สึกว่ามันใหญ่มากจนมันบางครั้งเราแบกก้อนใหญ่มาแต่ว่าถ้าเราลองอันนี้เต้ยไม่รู้ถูกไหมนะเต้ยถามพี่แพมแทนทุกคนเนาะว่าถ้าสมมุติเราจะสร้างบ้านให้ได้เราอาจจะเซตโกเล็กๆเป็นว่าเดือนนี้เราอาจจะทำงานนี้เพื่อเก็บเงินตรงนี้แล้วเดือนนี้เราจะทำสิ่งนี้เพื่อสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยไหมคะใช่ช่วยค่ะช่วยนั่นเลยนี่คือสิ่งที่อธิบายแล้วก็การที่เราเห็นแต่โกในระยะยาวอ่ะบางทีมันรู้สึก overwhelm อ่ะมันรู้สึกกดดันมันรู้สึกเครียดมันไม่ได้แบบมันก็อยากให้ไปถึงแต่มันเป็นความไปถึงแบบกดดันอ่ะมันจะเราเริ่มไม่มีความสุขแล้วค่ะพอเราเริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งเนี้ยแล้วเราอยากจะทำต่อเหรอบางทีตัวเราเองนั่นแหละที่เปลี่ยนใจเองเพราะความสุขในการทำมันหายไปเพราะฉะนั้นเราชวนทุกคนมา enjoy process กันดีกว่านะคะใช่ค่ะเราอาจจะตั้ง long term goal ก่อน1 อันแล้วเราก็ลองดูว่าไอ้ long term goal เนี้ยเป้าหมายใหญ่ของเราเนี้ย
เราจะไปถึงเขาได้ยังไงบ้าง ใช่ โดยซอยเป็น short เล็กๆ term goal ใช่ อะไรแบบนี้ ค่ะ ก็น่าจะ enjoy ได้ค่ะ ทีนี้การตั้งโกอ่ะมันเกี่ยวไหมคะ หมายถึงว่าคำพูดเวลาเราเซตโกอ่ะมันเกี่ยวกับความสำเร็จของเราไหม เกี่ยวคำพูดในการเซตโกมี powerful มากกว่าเราคิด เหรอคะ ใช่ค่ะ อันที่หนึ่งมันอยู่ที่ attitude ทัศนคติ attitude ในการที่เราจะเซตโกแล้ว ค่ะ หลายๆ คนมักจะเซตโกแบบ negative โดยที่ไม่รู้ตัว ยังไงบ้างคะเซตโกแบบเนกาทีฟแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวอย่างบางทีเนี่ยอ่ะคุณเต้ยมีโกอะไรไหมคะ ที่ปีนี้อยากจะทำ เต้ยอยากจะไม่หยิบโทรศัพท์เป็นอย่างแรกในตอนตื่นค่ะ นี่ไงเซตโกแบบ negative ยังไงคะก็เต้ยไม่อยากหยิบมือถือในตอนตื่น เพราะว่าเต้ยไม่อยากถ่าย ถ่ายใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เป็นโกที่ดีนะ แต่วิธีที่เซตอะ psychologically ของเราอะมันจะต่อต้าน เพราะว่าคุณเต้ยเซตโกเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่ เราจะไม่หยิบมือถือ แต่คุณเต้ยไม่ได้เซตโกว่าแล้วคุณเต้ยตื่นมาแล้วคุณเต้ยจะทำอะไร ไม่งั้นเราต้องเซตว่า ต่อไปนี้ฉันจะตื่นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่ทำก็คือ เดินออกไป ดูกุหลาบอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ เพราะว่านั่นยังไม่ได้จับมือถือไง เพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะไป เรา ทำ ตื่น อย่าง ไป อื่น ทำอย่างอื่น ใช่ อ๋อแต่ถ้าเราดันตั้งว่าไม่ จับมือถือสิ่งแรกที่คุณเต้ยจะคิดคือมือถือที่ตื่นมาปุ๊บอุ้ยเราจับไม่ได้นี่มันไม่มีอะไรมาทดแทนว่าแล้วถ้าเราจับไม่ได้เราจะไปทำอะไร พอมันเราห้ามตัวเองเอาไว้อะ ใช่ แล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่ง ใช่ ยุอะไรอย่างนี้ไหมคะ ใช่ มันอาจจะเวิร์กตอนแรก ๆ แต่ว่าเราไม่ได้มีอะไรมาทดแทน behavior เก่าที่เราอยากจะมา replace อะที่เราอยากจะมาทดแทนมันเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไปจดจ่ออยู่ที่ห้ามตัวเองไม่ให้ทำแต่ไม่ได้บอกตัวเองว่าแล้วตัวเองต้องทำอะไรงั้นปีนี้ฉันจะไม่กินขนม อย่างเงี้ยก็คือมึงกินขนมแน่ค่ะ แล้วคุณเต้ยคิดว่าคุณเต้ยควรจะเป็นยังไง ปีนี้จะกินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นเหรอคะ ใช่ใช่ใช่ถามว่าขนมกินไหมกิน แต่เราไม่ได้ไปโฟกัส เพราะเราโฟกัสสิ่งที่มันเพื่อสุขภาพเรามากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเรากินของหวานเยอะมันจะไม่ดีกับสุขภาพเรา เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสที่สุขภาพ แล้วถ้าสมมติปีนี้จะช้อปปิ้งให้น้อยลงเราควรตั้งโกยังไงให้มันเป็น positive ค่ะก็ปีนี้จะเก็บเงินให้มากขึ้นหรือปีนี้ฉันจะเรียนรู้การจัดการการเงินให้ดีขึ้นใช่เนี่ยมันเปลี่ยนเลยนะจากที่เราจะไม่ทำนู่นไม่ทำนี่โอ้โหเปิดปีใหม่ก็ห้ามทุกอย่างเลยใช่ ไม่ต้องมีชีวิตละนี่ขอทำส่วนตัวค่ะได้ค่ะว่ามันจะซิปด้วยเหรอคะนิดนึงค่ะคือเต้ยเสร็จทุกปีเลยค่ะเต้ยไม่เคยทำได้เลยคือปีนี้ฉันจะออกกำลังกายให้มากขึ้นมันก็ดูเป็น positive ปะคะมันก็ฟัง positive นะคะทำไมหนูทำไม่ได้เลยอ่ะมันก็มองได้หลายอย่างแต่ว่าการที่เราจะเซตโกแบบไหนอะมันเกี่ยวที่ mindset เราด้วยนะใช่ไหมคะคำว่า growth mindset มันก็จะมี growth mindset กับ fixed mindset ที่เราเคยทุกคนน่าจะเคยได้ยินตรงนี้คนที่มี growth mindset อะจะมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเซตโกแล้วมันสำเร็จในขณะที่คนที่มี fixed mindset เป็นพื้นฐานอะมีความเสี่ยงที่โกที่เซตไว้อาจจะไม่สำเร็จความแตกต่างอยู่ตรงนี้ก็คือคนที่มี growth mindset เขาจะมองที่ระยะทางหนทางของการไปถึงเป้าหมาย process ของการไปถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นเวลาที่เขารู้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไรเขาจะเตรียมพร้อมแล้วว่ามันจะมี challenge ความท้าทายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวฉันก็จะไปถึงแต่ถ้าคนที่มี fixed mindset เป็นพื้นฐานแล้วตั้ง goal เขาก็จะเห็นว่าในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นว่ามันคือ challenge อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าทุกอย่างคือปัญหาทุกการที่โดน distract มันคือปัญหาทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่เอาละไม่ทำเพราะมันคือปัญหาอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองคืออะไรก็ตามที่มันไม่เป็นสเต็ป1 2 3 4ความยืดหยุ่นของคนที่เป็น fixed mindset ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ทำแหละสมมุติว่าจะลดความอ้วนจะ IF จะลดความอ้วนจะอะไรวิธีใดก็ตามแต่มันเกิดแบบ something happen มันเกิดฉันจะกินแล้วฉันก็แบบกินไม่ทำแล้วมันไม่สำเร็จเพราะว่าฉันดันพลาดไปแล้ว
ไม่ได้มองว่าอ่ะมันคือหนทางไปสู่ความสำเร็จอะแต่มันรู้สึกว่าไม่สำเร็จก็เลยไม่ทำก็เลย give up กูนี่ว่า มันเหมือนแบบเขาจะเรียกว่า all or nothing thinking นะถ้าไม่ได้นี่ก็จะไม่เอาอะไรเลยแต่คนที่มี growth mindset เขารู้สึกว่าไม่ได้นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันรู้แล้วว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางนอกจาก growth mindset fix mindset นอกจาก long term short term แล้วมีอะไรอีกไหมคะมีอีกอันนึงซึ่งจริงๆพี่เต้ยพูดไปตอนต้นเหมือนกันนะบอกว่าตั้งใจว่าปีนี้อยากจะออกกำลังกายคือตั้งใจมาทุกปีว่าอยากจะออกกำลังกายอันนี้ต้องถามก่อนว่าชอบโกที่ตัวเองเซตไว้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าคนเรามีโกเยอะๆอะไอ้โกออกกำลังกายเนี่ยมันอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ระดับ10หรือระดับ5หรือ1คือแบบอยู่ในลิสต์โกของเราอะไม่น่าจะอยู่อันดับแรกๆแน่เลยค่ะไม่ใช่ท็อป3เพราะถ้าท็อป3เราก็ต้องทำได้สิก็มีโอกาสที่จะทำได้ใช่มากกว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบมันหรือว่าตั้งใจแบบให้ความสำคัญกับมันขนาดนั้นใช่แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะอย่างแรกเลยเราต้องคลั่งไคล้และ in love กับโกของเรามันจะเป็นตัวผลักดันกำลังใจความ crazy ของเราให้มันไปให้ถึงเชื่อว่าคนตรงเนี้ยเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วที่เรามีโกที่แบบมั่นมากๆว่าฉันจะต้องเอาให้ได้ได้ทุกคนที่เราได้เพราะว่าเราลุ่มหลงคลั่งไคล้ในโกของเราแบบตั้งมั่นกับมันจริงๆใช่บางคนถึงแบบอยู่กลางวันก็นึกถึงหลับก็ฝันถึงโกมันก็มีไปถึงแบบเลเวลนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นบางทีการที่เราแบบมันไม่ใช่ว่าเราล้มเหลวนะคะแต่เราต้องหันไปถามตัวเองและซื่อสัตย์กับตัวเองเราอยากได้มันจริงๆใช่ไหมโกอีกอันนึงที่อาจจะช่วยทำให้มันแบบเหมือนแยกแผนกคือ internal กับ external ก็จะเป็นการ set goal อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันบางทีมันอาจจะช่วยทำให้แบบมันดูอะไรมันง่ายขึ้นเพราะว่า external กับ internal เนี่ยคิดว่า goal ภายนอกกับ goal ภายในคืออะไรคุณเต้ยคิดว่า goal ภายนอกน่าจะหมายถึงเรื่องกินเรื่องซื้อของเรื่องไปเที่ยวใช่ทำงานใช่อะไรแบบบางคนอยากจะปีนี้ฉันจะซื้ออันนี้นะหรือว่าโกว่าฉันจะแบบไปเที่ยวกับครอบครัวจะไปเที่ยวกับน้องอีกมากขึ้นอันนี้คือโกภายนอกก็จะเป็น1 category ละ1แผนกละอีกอันนึงคือโกภายในโกภายในก็จะเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเรานิสัยเรา mindset เราเช่น EP ที่แล้วคุณเต้ยบอกว่าเต้ยจะมีความสุขให้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ใช่อันนี้ก็จะเป็น internal หรือว่าแบบอยากรอให้เป็นช้าๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็น internal ซึ่งอันนี้ดีนะเต้ยว่ามันเป็นการแยกแผนกที่ดีมากบางครั้งเราก็เซตโกแหละแต่มันอาจจะรวมกันแต่ว่าพอเราได้การเซตโกแบบภายในมันเหมือนมันเป็นการเซตมูดแอนโทนในปีนั้นเหมือนกันนะเช่นแบบฉันจะมีความสุขให้ง่ายขึ้นหรือจะใจเย็นให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉันจะชิลกว่านี้ชิลกว่านี้มันดูสว่างขึ้นมาเลยปีนี้มันดูแบบit's gonna be chill อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นการแบบแตะเบรกตัวเองเหมือนกันนะเวลาที่เราจะแบบไม่ปีนี้เราชิลเราจะชิลใช่เราจะชิล ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเอาไปใช้ประกอบการเซตโกของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ enjoy ไปกับการเซตโกนี้อย่างคลั่งไคล้แล้วก็ in love ในโกของตัวเองมากขึ้นค่ะถ้าใครมีโกอะไรนะคะก็อย่าลืมแชร์กันเข้ามานะพิมพ์เข้ามาก็ได้แล้วก็พอปลายปีนี้เราก็ค่อยกลับมาเช็คกันอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าแบบสิ่งที่เราทำไปหรือเราเซตโกไปมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะพี่แพมค่ะช่วยอวยพรชาวสปาใจทุกคนในปีใหม่ปีนี้ทั้งปีให้หน่อยได้ไหมคะได้ค่ะขอให้ทุกๆคนรักในโกที่ตัวเองเซตเอาไว้ไปตลอดทั้งปีโอเคค่ะเต้ยก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขกับโกของตัวเองแล้วก็มีความสุขไม่กดดันตัวเองใน
โกที่ตัวเองเซตไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ปีนี้ของทุกคนเป็นปีที่ดีตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ค่ะ มีอะไรก็เชิญมานวด ใช่ ที่สปาใจของเรานะคะ แวะมาสปาใจของเราค่ะ อย่าลืมรักตัวเองดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Happy ค่ะ New Year นะคะ Happy New Year ค่ะ